นิวทอล์กวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ที่ควรรู้ก่อนการลงทุนทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยกฎหมายเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิติกรรมต่างๆสัญญาต่างๆหรือกฎของการปล่อยเช่าทางบ้านเดี่ยวและก็คอนโดเลยนะวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันขอบคุณนะครับข้อมูลจากโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยด้วยนะแล้วก็ก่อนดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะครับซึ่งหัวข้อนี้ครับทุกคนมันจะแบ่งออกเป็น3หัวข้อหลักๆด้วยกันก็คือการทำหนังสือสัญญาซื้อขายบ้านและคอนโดแล้วก็กฎหมายอสังหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเมื่อเกิดการซื้อขายอสังหาแล้วก็สุดท้ายเลยคือกฎหมายอสังหาที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยเช่านะก็เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูไปทีละหัวข้อกันเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตมองจอเยอะเลยนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันแน่นมากจริงๆประเด็นแรกการทำหนังสือสัญญาซื้อขายบ้านและคอนโดส่วนนี้นะครับในเนื้อหาเขาบอกว่าการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนผ่านมือของเจ้าของเนี่ยบ่อยครั้งมากๆฉะนั้นการทำสัญญาจึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับซึ่งส่วนประกอบสำคัญที่เป็นเครื่องยืนยันนะครับในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2ฉบับก็คือ1นะครับสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือสัญญาซื้อขายที่จะใช้ในการจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้จะเป็นสัญญาที่กฎหมายเนี่ยบังคับให้มีนะและจะต้องนำไปจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานที่กรมที่ดินนะครับสัญญาฉบับที่2ครับทุกคนคือสัญญาจะซื้อจะขายนะเขาบอกว่าสัญญานี้เนี่ยกฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการแสดงเจตนาว่าจะมีการจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์นี้จริงๆในอนาคตผู้ขายส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เลยที่จะทำหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยมีการวางเงินมัดจำก่อนนะและภายหลังเนี่ยจึงจะใช้หนังสือสัญญาตัวนี้เนี่ยไปเป็นหลักฐานทางกฎหมายได้นะครับหากมีการโกงมัดจำหรือมีการผิดสัญญาที่ผู้ซื้อขายตกลงกันไว้เนี่ยสัญญาชุดนี้เนี่ยมีผลมากทีเดียวส่วนที่2ทุกคนเป็นกฎหมายอสังหาที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้แบ่งออกเป็น4ข้อด้วยกันมาดูกันข้อที่1ก็คือค่าธรรมเนียมครับทุกคนตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีการจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์นะครับจะต้องมีการจ่ายค่าธรรมเนียมในอัตราร้อยละ 2% จากราคาประเมินไม่มีข้อยกเว้นนะโดยทั่วไปนะครับผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยจะแบ่งกันจ่ายคนละ 1% นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขามีมาตรการที่ออกมาช่วยในเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์นะครับจาก 2% เนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ 0.01% นะครับส่วนที่2ครับทุกคนค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าอากรสแตมป์นะครับอันนี้ข้อมูลบอกว่าผู้ขายเนี่ยจำเป็นจะต้องชำระแต่เพียงผู้เดียวนะครับในอัตรา 0.5% จากราคาประเมินหรือราคาตลาดนะครับทุกคนขึ้นอยู่กับว่าราคาใดสูงกว่ากันนะซึ่งจะได้รับนะครับการยกเว้นก็ต่อเมื่อการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มีการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะที่มีรายละเอียดในข้อถัดไปนี้เลยนะครับก็คือข้อ3ครับทุกคนคือภาษีธุรกิจเฉพาะนะเขาบอกว่าผู้ขายที่ครอบครองอสังหาริมทรัพย์เป็นระยะเวลาน้อยกว่า5ปีนะครับหรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนานกว่า1ปีนะครับจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะในอัตราร้อยละ 3.3 นะครับจากราคาประเมินหรือราคาตลาดนะครับขึ้นอยู่กับว่าราคาใดสูงกว่ากันทั้งนี้นะครับจะได้ยกเว้นหากอสังหาริมทรัพย์ที่ทำการซื้อขายเนี่ยได้รับมาจากมรดกด้วยอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยค่ากรสแตมป์เนี่ยเราก็จะไม่ต้องเสียนะครับจะได้รับการยกเว้นด้วยข้อสุดท้ายข้อ4ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายครับทุกคนอันนี้เขาบอกว่าเมื่อผู้ขายมีรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์นะครับจึงจำเป็นจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักณที่จ่ายตามกฎหมายกำหนดค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับผู้ขายจึงต้องเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมดนะครับโดยพิจารณาจากจำนวนปีที่ถือครองอสังหาริมทรัพย์นะครับเริ่มนับตั้งแต่วันที่1 มกราคมนะครับไปจนถึง31 ธันวาคมเลยนะครับหากมีการซื้อขายภายในปีเดียวกันนี้นับเป็นการถือครอง1ปีครับเดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายครับทุกคนข้อนี้เนี่ยสำคัญเลยนะสำหรับใครที่คิดจะลงทุนคอนโดก็คือกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยเช่านะครับทุกคนเนื้อหาส่วนนี้นะครับจะค่อนข้างเกี่ยวกับนักลงทุนโดยตรงเลยนะซึ่งรัฐเองก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับกฎตรงนี้เนี่ยพอสมควรเลยโดยคลิปนี้เนี่ยจะขอเล่าให้ฟังหลักๆเกี่ยวกับการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ด้วยตัวเองนะครับจะมี2ส่วนด้วยกันตามนี้เลยส่วนแรกครับทุกคนกฎหมาย
ใหม่ว่าด้วยการปล่อยเช่าและเก็บค่าเช่าอาคารที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งนอกจากการปล่อยเช่าอาคารจุดจะปล่อยให้เช่ารายวันไม่ได้แล้วเนี่ยยังประกอบไปด้วยเนื้อหาหลักๆที่นักลงทุนควรรู้นะครับเนื้อหาก็จะตามที่เป็นขึ้นให้ดูตามนี้เลยมี4ส่วนนะครับก็คือห้ามไม่ให้มีการเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเกินจำนวน1เดือนพร้อมรับเงินประกันนะครับซึ่งทางผู้เช่าเนี่ยก็สามารถที่จะเลิกสัญญาได้โดยจะต้องมีการบอกล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า30วันนะครับ2คืออัตราส่วนค่าไฟและค่าน้ำนะครับรวมถึงค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับผู้ให้เช่าเนี่ยต้องส่งใบแจ้งหนี้และรายละเอียดต่างๆให้กับผู้เช่าล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า7วันนะครับก่อนถึงกำหนดชำระด้วยแล้วก็เมื่อสัญญาการเช่าสิ้นสุดนะครับหรือมีการแจ้งยกเลิกสัญญาตามกำหนดที่ถูกต้องเนี่ยทางผู้ให้เช่าจะต้องคืนเงินประกันให้กับทางผู้เช่าทันทีนะครับยกเว้นว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหลังจากตรวจสอบความเสียหายภายในที่อยู่อาศัยแล้วนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายผู้เช่าสามารถยกเลิกสัญญาการเช่าได้ตลอดเวลานะครับแต่ต้องแจ้งล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า30วันนะครับโดยผู้เช่าเนี่ยจะต้องไม่ค้างชำระค่าเช่าหรือไม่ผิดนัดค่าเช่าด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่ากฎของผู้เช่าที่เป็นชาวไทยนะครับแล้วก็จะมีส่วนต่อไปที่จะเป็นกฎหมายควบคุมการปล่อยเช่าชาวต่างชาตินะครับข้อนี้เนี่ยกฎหมายไทยไม่ได้มีการห้ามใดๆเลยนะครับเกี่ยวกับการเช่าเพียงแต่ว่าก่อนจะปล่อยเช่าให้ผู้เช่าต้องปฏิบัติข้อบังคับกฎหมายตามนี้เลยครับก็คือผู้ให้เช่าหรือเจ้าของคอนโดนะครับจะต้องแจ้งข้อมูลชาวต่างชาตินะครับที่เข้าพักในห้องชุดของตนกับที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับแล้วก็ผู้เช่าที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็จะต้องได้รับอนุญาตนะครับให้อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวในช่วงเวลาที่ย้ายเข้าพักอาศัยถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่2ก็คือผู้ให้เช่านะครับจะต้องแจ้งข้อมูลและยื่นเอกสารนะครับเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่เช่าห้องชุดให้เจ้าหน้าที่นิติบุคคลของโครงการได้รับทราบเป็นหลักฐานด้วยนะครับประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประจำตัวหรือหนังสือเดินทางนะครับสำเนาใบสำคัญแสดงถิ่นที่อยู่อาศัยของผู้เช่าพักอาศัยนะครับและก็บริวารในห้องชุดด้วยทุกคนเลยนะครับสำเนาใบรับการแจ้งรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผู้เช่าต่างชาติไม่สามารถเข้าพักได้เกิน3คนต่อห้องชุด1ห้องด้วยนะเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับในเรื่องของกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ที่คนจะลงทุนจะต้องรู้นะครับก็วันนี้เป็นเอามาให้ดูประมาณ3หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับซึ่งคิดว่าจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วแหละใครที่จะลงทุนคอนโดหรือว่าจะมีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อทำกำไรเก็งกำไรลงทุนต่างๆเนี่ยก็กฎหมายเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าต้องรู้เลยแหละนะครับก็จะมีประมาณนี้นะวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปเนื้อหานี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนี้ของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ